ตอนรถไฟวิญญาณฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ โอ้ยเกือบไม่ทันรถไฟเที่ยวสุดท้ายดีนะมาเร็วหน่อยทำไมวันนี้คนน้อยจังเลยวะสงสัยมันดึกละมันเหอะว่างนอนชิบหายเลยอย่ารีบกลับดีกว่าสวยแล้วเผลอหลับไปเนี่ยเลยสถานีแล้วแน่เลยตรงนี้อยู่ไหนเนี่ยทำไมมันมืดจังวะไม่เป็นไรถ้าผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้ดีกว่าว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วสวัสดีฮะคุณผมขอถามอะไรหน่อยสิที่นี่สถานีที่ไหนเหรอครับคุณหรือมีอะไรนะหามาสถานีอะไรสถานีวิญญาณค่ะขนาดนี้ถึงสถานีปลายทางรถไฟฟ้าจะหยุดให้บริการขอบคุณค่ะ